วัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนเซลล์ของคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะทั้งคนที่เป็นหัวหน้าเซลล์แล้วก็คนที่กำลังรับการเสริมสร้างบทเรียนนี้ก็จำเป็นมากอย่าบอกว่าจำเป็นเลยจริงๆทุกบทเรียนเซลล์เนี่ยอินชอบมากเลยนะเพราะว่าเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้รู้จักบุคคลในพระคัมภีร์และตั้งแต่ตอนต้นมาวันนี้เป็นบทเรียนบทที่20แล้วนะคะเป็นบทที่20แล้วนะคะตั้งแต่ต้นเราจะได้รู้จักกับอับราฮัมเราได้รู้จักกับโมเสสเราได้รู้จักกับโยชูวาเราได้รู้จักกับผู้วินิจฉัยหลายๆคนแล้วก็ได้รู้จักกับนางรูธใช่ไหมครั้งที่แล้วน่าจะเป็นนางรูธแล้ววันนี้เรามารู้จักอีก1บุคคลจริงๆวันนี้ถึง2บุคคลเลยนะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องความคิดที่ไม่ถูกต้องวันนี้เป็นเรื่องของความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะในบทที่20ซึ่งพระคัมภีร์นำเนี่ยจะเอามาจากพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ซามูเอลบทที่15คือใน1ซามูเอลเนี่ยมีอยู่2บุคคลที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือว่าซามูเอลเนี่ยเป็นชื่อคนซามูเอลคือผู้เผยพระวจนะในยุคนั้นน่ะนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เจิมตั้งกษัตริย์ของอิสราเอลซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยกษัตริย์องค์แรกที่พระเจ้าประทานให้กับคนของพระเจ้าก็คือจริงไม่ใช่ว่าเป็นดำริของพระเจ้าประทานหรอกแต่คนของพระเจ้าเรียกร้องอยากจะมีกษัตริย์พระเจ้าก็เลยประทานกษัตริย์ให้แล้วกษัตริย์พระองค์แรกก็คือกษัตริย์ซาอูลนะคะกษัตริย์ซาอูลอันนี้เป็นกษัตริย์ที่เราจะเรียนรู้กันในพระวจนะในหัวข้อบทที่20วันนี้แหละเราเรียนรู้กันเรื่องของกษัตริย์ซาอูลแต่ว่าย้อนไปนิดนึงว่ามีอีกคนนึงก็คือซามูเอลเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นผู้เจิมตั้งกษัตริย์นะคะแล้วกษัตริย์องค์แรกที่พระเจ้าได้ให้ซามูเอลเจิมตั้งก็คือกษัตริย์ซาอูลแต่ด้วยกษัตริย์ซาอูลเนี่ยมีลักษณะบางอย่างที่เขาทำไม่ถูกต้องกับพระเจ้าซึ่งเป็นลักษณะที่เต็มไปด้วยความคิดที่ไม่ถูกต้องจากภายในทำให้ในที่สุดแล้วกษัตริย์ซาอูลก็ถูกปลดออกจากการเป็นกษัตริย์และนำไปสู่การที่พระเจ้าให้ซามูเอลได้เจิมกษัตริย์องค์ต่อไปก็คือกษัตริย์ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดปรานและเป็นกษัตริย์ที่นำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้าแต่วันนี้เราจะดูเฉพาะเรื่องของซาอูลเท่านั้นนะคะเราจะดูเฉพาะเรื่องของซาอูลเท่านั้นว่าตอนที่พระเจ้าเจิมให้เขาเป็นกษัตริย์เนี่ยแล้วในการปกครองดูแลชนชาติของพระเจ้าเนี่ยมันมีในบทที่15เป็นเรื่องราวที่ชนชาติของพระเจ้ากำลังเจอกับกองทัพอีกชนชาติหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าอามาเลกอีกชนชาติหนึ่งก็คือชนชาติของอามาเลกแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยเวลาที่ใครมาลบลาฆ่าฟันหรือว่ามาเป็นกองทัพของเขาเรียกว่ามาเป็นศัตรูกับกองทัพของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องพระเจ้าจะเป็นผู้กำจัดศัตรูให้แล้วคราวนี้พระเจ้าก็บอกกับกษัตริย์ตอนนั้นพระเจ้าก็บอกกับกษัตริย์ซาอูลในพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อที่3บอกว่าท่านจงไปโจมตีอามาเลกและทำลายบรรดาที่เขามีอยู่นั้นเสียให้สิ้นเชิงอย่าปราณีเขาเลยจงฆ่าเสียทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งทารกและเด็กที่กินนมอยู่ทั้งโคแกะอูฐและลาเราอ่านในพระวจนะตอนนี้เราอาจจะเห็นรู้สึกว่ามีความโอ้โหพระเจ้าดูโหดไปนิดหนึ่งนะคะแต่นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตและเป็นทุกเรื่องราวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมพระเจ้าถึงต้องให้ทำลายทั้งหมดคือตอนนั้นพระเจ้าบอกว่าให้ทำลายทั้งหมดเพราะว่าทั้งหมดถือว่าเป็นศัตรูที่ทำลายกองทัพของพระเจ้าแต่ว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นตรงที่ว่าซาอูลเนี่ยเขาไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าตรัสซาอูลไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าตรัสเขาทำลายเฉพาะสิ่งที่เขาเห็นว่าไม่ดีแต่สิ่งที่เขาเห็นว่าดีเขาก็เก็บเอาไว้มันจึงเป็นที่มาของเรื่องราวที่บอกว่าความคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะกษัตริย์ซาอูลทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้องกับพระเจ้าทำให้ชีวิตของเขาพังพินาศก็เป็นสิ่งที่จะมาหนุนใจคนของพระเจ้านะคะซาอูลเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้นำที่ได้รับพระวจนะของพระเจ้าเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าแต่กลับทำให้คำโต้แย้งของเขาเองอยู่เหนือพระเจ้าแทนที่จะไปเชื่อฟังพระเจ้าเขาเชื่อฟังบางส่วนและอีกบางส่วนเขาใช้วิธีการของตนเองเมื่อพระเจ้าประทานถ้อยคำบางอย่างจริงๆพระเจ้าบอกชัดเจนว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอย่างไรแต่ซาอูลเขาไปทำในอีกแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วซาอูลเนี่ยก็เป็นตัวแทนวิถีชีวิตของเราบ่อยมากที่พระเจ้าบอกให้เราทำอย่างหนึ่งแต่ว่าเรากลับไปคิดว่าเราควรจะทำอีกอย่างหนึ่งมันน่าจะดีกว่านะจริงๆมันไม่ดีหรอกไม่มีความคิดของมนุษย์คนไหนที่ดีเท่ากับความคิดของพระเจ้าดังนั้นถ้าวันนี้พระเจ้าบอกให้คุณทำอะไรไม่ต้องไปครีเอทไม่ต้องไปพลิกแพลงให้กับพระเจ้านะคะเพราะว่าในที่สุดตัวคุณเองก็จะพบกับสิ่งที่ซาอูลได้พบในแง่มุมตรงนี้เนี่ย
ในสมัยก่อนอามาเลกก็คือเป็นศัตรูของกองทัพของพระเจ้าแต่ถ้าเปรียบเทียบอามาเลกกับเราสมมติเราเนี่ยก็คือเป็นซาอูลเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของเราและอามาเลกก็คือเป็นศัตรูตอนนั้นศัตรูของเขาก็คือคนด้วยกันเองแต่ณปัจจุบันศัตรูของเราไม่ใช่คนศัตรูของเราก็คือเป็นความคิดที่อยู่ภายในของเราและหลายครั้งได้รับการบงการโดยมารซาตานความคิดนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากในสงครามชีวิตเนี่ยถ้าเราจะเอาชนะสงครามชีวิตเราต้องเอาชนะความคิดของเราเอาชนะความคิดที่ไม่ถูกต้องความคิดที่ขัดแย้งกับพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นต้องออกไปจากชีวิตไม่อย่างนั้นเราไม่มีวันได้รับชัยชนะนะคะแล้วก็สิ่งที่ซาอูลทำนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เมื่อพระเจ้าบอกเขาว่าให้ทำลายทุกอย่างอย่าเว้นนะแต่ว่าซาอูลเว้นไว้บางอย่างในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เขาละเว้นไว้น่ะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำลายตัวของซาอูลเองแล้วก็เอามาหนุนใจเรานะคะว่าแล้วอามาเลกเนี่ยเป็นตัวแทนความคิดที่ไม่ถูกต้องอามาเลกเป็นตัวแทนของวิญญาณในแง่ลบนะคะแล้วก็จะหว่านความขัดแย้งการมองโลกในแง่ร้ายความคิดของการท้อแท้ใจและวิญญาณตรงนี้มันจะแสดงตัวก็ต่อเมื่อเรากำลังจะเดินไปพิชิตนิมิตที่มาจากพระเจ้าสมมุติเรากำลังเดินหน้าจะไปพิชิตเราจะสร้างโบสถ์เราจะซื้อที่ดินเงินเราก็ยังไม่ได้มีมากแต่ว่าความเชื่อของเรามีมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังจะเดินไปตรงนั้นในที่สุดจะมีความคิดแบบอามาเลกเกิดขึ้นจะมีความคิดในแง่ลบทำให้เราท้อแท้ใจทำให้เราเห็นความเป็นไปไม่ได้ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าไอ้ความคิดที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดคุณต้องกำจัดทั้งหมดไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เราไม่ได้รับชัยชนะไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของสร้างโบสถ์นี่คือเป็นตัวอย่างที่ยกขึ้นมาเหมือนเวลาพระเจ้าให้เราพิชิตบางอย่างในชีวิตของเราพิชิตพระสัญญาของพระเจ้ามันจะมีละวิญญาณอามาเลกหรือว่าวิญญาณของความคิดที่ไม่ถูกต้องความข้องใจความสงสัยความคิดในแง่ลบต่อต้านขัดแย้งกับพระเจ้าในที่สุดเราจะไปไม่ถึงปลายทางนะคะดังนั้นก็ขอให้พระวจนะของพระเจ้าหรือว่าบทเรียนของพระเจ้าในตอนนี้ช่วยเรากำจัดสิ่งต่างๆที่จะทำที่ขัดขวางเราไม่ให้เราไปสู่เป้าหมายเรามาดูด้วยกันนะว่าในชีวิตของซาอูลซาอูลเขามีความคิดแบบไหนที่ไม่ถูกต้องซึ่งเป็นตัวแทนของวิญญาณของอามาเลกซึ่งเราควรจะต้องกำจัดสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเราเช่นเดียวกันแน่นอนซาอูลเขาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลเวลาที่เขาทำอะไรมันจะส่งผลถึงประชาชนของอิสราเอลทั้งหมดเราอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะของกษัตริย์ของประเทศอะไรหรอกแต่อย่างน้อยเราเป็นผู้นำชีวิตของเราและหลายคนเป็นผู้นำในครอบครัวหลายคนเป็นสามีหลายคนเป็นพ่อหลายคนเป็นแม่แล้วก็นำทิศทางคนในครอบครัวถ้าสมมุติผู้นำตัดสินใจผิดมันไม่ได้เป็นเราเท่านั้นนะที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าคนในครอบครัวเราด้วยดังนั้นเรามาดูด้วยกันว่าชีวิตของซาอูลเนี่ยผิดพลาดตรงไหนความคิดของเขาไม่ถูกต้องตรงไหนแล้วเราจะต้องกำจัดไปด้วยกันนะคะมีอยู่5ประการนะคะประการที่1เรามาดูด้วยกันนะว่าซาอูลนี่เขาผิดพลาดตรงไหนประการที่1นะคะประการที่1ก็คือว่าซาอูลเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจที่ไม่ถูกต้องประการที่1นะคะซาอูลมีความเห็นอกเห็นใจที่ไม่ถูกต้องก็คือจริงๆความเห็นอกเห็นใจความเมตตาความปราณีมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไปเมตตาปราณีกับแบบผิดกรณีกับสิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่ไม่เหมาะสมแทนที่มันจะดีมันก็กลายเป็นร้ายพระเจ้าบอกแล้วว่าอย่าปราณีใครฆ่าให้หมดเพราะว่าในที่สุดแล้วมันจะทำลายตัวเราเองแต่ว่ากษัตริย์ซาอูลก็เกิดมีความเห็นอกเห็นใจขึ้นมาเห็นอกเห็นใจในที่นี้ก็คืออะไรในพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อที่8พระเจ้าบอกซาอูลแล้วว่าให้ฆ่าให้ทำลายให้หมดไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์ก็ตามแต่ว่ากษัตริย์ซาอูลเกิดมีความสงสารกษัตริย์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือกษัตริย์อากักนะคะกษัตริย์อากักเป็นกษัตริย์ของอามาเลกซาอูลเนี่ยฆ่าทุกคนแต่ว่าเว้นชีวิตของกษัตริย์มีความเมตตาอยู่ๆก็เกิดมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจกษัตริย์ด้วยกันก็เลยไม่ฆ่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้มันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องสำหรับชีวิตของซาอูลแล้วก็นำให้ทั้งกองทัพไม่ถูกต้องไปด้วยถ้าอินจะเทียบเคียงให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าเรามีลูกแกะหรือเรามีทีมหรือเราเห็นสมาชิกทำผิดบาปบางอย่างที่มันบาปมากๆแล้วมันทำร้ายตัวของเขาแต่เราก็ยังไปเมตตาปราณีสงสารเขาโดยไม่ลงโทษไม่ตีสอนไม่ตักเตือนในที่สุดมันไม่ใช่ทำลายแค่คนคนนั้นเท่านั้นแต่ว่าความบาปมันทำลายคนทั้งกองทัพได้ด้วยเลยดังนั้นการที่ซาอูลมีวิญญาณของการไปสงสารหรือว่าเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะพระเจ้าห้ามแล้ว
เวลาที่ผู้นำเนี่ยมีวิญญาณแบบไหนมันจะไหลวิญญาณแบบนั้นไปสู่สมาชิกคือสมาชิกเขากำลังจับตามองเราอยู่เวลาที่เรามีปฏิกิริยากับความบาปแบบไหนเขาก็จะมีปฏิกิริยาแบบเดียวกันสมมุติเราอลุ่มอล่วยกับความบาปทุกคนก็จะคิดแบบเดียวกันแล้วในที่สุดทั้งกองทัพมันก็ไปไม่ได้นะคะกลับมาที่กษัตริย์ซาอูลก็คือว่าเขารู้สึกเขาไปเห็นใจกษัตริย์อากักแล้วก็ฆ่าทุกคนแต่ว่ายกเว้นกษัตริย์แล้วก็มันทำให้เขาไปทำผิดกับพระเจ้าอ่ะดังนั้นในหนังสือเล่มนี้บทเรียนเซลล์เนี่ยหนุนใจเราว่าสิ่งที่ผู้นำยอมรับในความคิดอ่ะมันจะส่งผลกระทบต่อทีมแล้วก็ผู้นำอ่ะไม่ควรที่จะเปิดช่องให้ความคิดในแง่ลบในรูปแบบใดเข้ามาหรืออย่าไปแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อการให้เหตุผลในเชิงลบนะคะอะไรที่ผิดก็ว่ากันไปตามผิดเราไม่ได้รังเกียจผู้คนแต่ว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องอย่าไปประนีประนอมอย่าไปอารุ่มอร่วยเพราะว่าในที่สุดแล้วตัวเราก็จะแย่เองนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้นำนะแต่ในชีวิตประจำวันของเราถ้าเราเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่เป็นลบเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอินเคยได้ยินนะบางคนบอกว่าสงสารมารซาตานอันนี้เคยได้ยินนะอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็อย่าไปอารมณ์อร่วยกับความบาปหรือว่าสิ่งที่ต่อต้านหรือสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับพระเจ้าเพราะว่าในที่สุดเราจะนำชีวิตของเราไปสู่ความลำบากและพระเจ้าจะปลดพระพรออกจากชีวิตของเราเนี่ยไอลักษณะตรงเนี้ยของกษัตริย์ซาอูลเนี่ยทำให้เหมือนเป็นการต่อต้านพระราชอำนาจของพระเจ้าและในที่สุดกษัตริย์ซาอูลก็ถูกปลดจากการเป็นกษัตริย์คราวนี้เรามาดูประการที่2นะคะว่าความคิดที่ไม่ถูกต้องของซาอูลนอกจากไปเห็นอกเห็นใจในแบบที่ไม่ถูกต้องแล้วประการที่2ก็คือว่าซาอูลเนี่ยถูกควบคุมโดยความกลัวซาอูลถูกควบคุมโดยความกลัวหรือว่าถูกความกลัวควบคุมซึ่งโดยพื้นฐานแล้วพระวจนะหนุนใจเราเสมอว่าอย่ากลัวอย่ากลัวและพระเจ้าไม่เคยประทานวิญญาณที่ขาดกลัวให้กับคนของพระเจ้าคนที่มีพระเจ้าคนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้าจะมีวิญญาณของความเข้มแข็งแล้วก็ความกล้าหาญดังนั้นความคิดที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของเราที่ทุกวันเราจะต้องกำจัดออกไปนั่นคือวิญญาณของความกลัวความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่ความกลัวมาจากมารซาตาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตของเราถูกความกลัวครอบงำเราจะไม่กล้าทำอะไรเราจะอยู่เฉยๆแล้วในที่สุดการอยู่เฉยๆนานๆมันทำให้เราถดถอยไปนะคะดังนั้นก็หนุนใจนะตรงนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาดูที่ซาอูลนิดนึง ผู้เผยพระวจนะก็คือซามูเอลเนี่ยไม่พอใจการไม่เชื่อฟังของซาอูลแล้วก็มาเปิดเผยกับซาอูลบอกว่าในพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อที่16ถึง17นะคะพอทีข้าพระเจ้าจะขอเรียนท่านว่าพระเจ้าตรัสกับข้าพระเจ้าอย่างไรคืนนี้และซาอูลก็เรียนท่านว่าจงกล่าวไปเถิดและซามูเอลเรียนว่าแม้ท่านเป็นแต่ผู้เล็กน้อยในสายตาของท่านท่านไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นประมุขของบรรดาเผ่าอิสราเอลดอกหรือพระเจ้าทรงเจิมท่านไว้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลคือในตอนนี้กษัตริย์ไม่ใช่กษัตริย์สิซามูเอลน่ะพูดต่อว่าซาอูลซึ่งเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็เลยไปถึงคำพูดที่บอกว่าจริงๆตัวเขามองว่าตัวเองเป็นผู้เล็กน้อยแต่พระเจ้าได้ทรงยกย่องให้เขาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลทำไมเขาถึงทำเรื่องราวแบบนี้ก็คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ข้อความนี้มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ตัวของซาอูลเองเขาก็ยอมรับว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเพราะว่าเขายอมรับว่าเขามองตัวเองว่าเป็นเพียงแค่คนเล็กน้อยที่เป็นคนธรรมดาแต่พระเจ้ายกขึ้นมาให้เป็นกษัตริย์ดังนั้นในสิ่งตรงนี้นะคะเป็นข้อควรระวังสำหรับชีวิตของเราทุกคนเราทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้เล็กน้อยแหละแต่วันที่เรารู้จักกับพระเจ้าหรือว่าวันที่พระเจ้าได้รู้จักกับเราเนี่ยหรือว่าวันที่พระเจ้าได้เรียกเราพระเจ้าก็ให้ผู้เล็กน้อยของเราได้กลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นก็คือว่ามีอิทธิพลต่อคนรอบข้างแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังอยู่ในวิญญาณของความกลัวเนี่ยความกลัวมันจะทำให้เราต้องต่อสู้กับวิญญาณของความอ่อนด้อยหรือว่าการขาดความสามารถของตัวเราเองเมื่อเราเจอกับเรื่องที่ท้าทายหนักๆหรือว่าเจอกับสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยแนวโน้มของคนที่มีความกลัวก็จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่ดูแข็งแกร่งกว่าเราจะที่คิดว่าตัวเองเล็กน้อยแล้วจะยิ่งคิดว่าเล็กน้อยเข้าไปอีกยังคิดว่าตัวเองด้อยค่าเข้าไปอีกและมองทุกอย่างมองปัญหามองอุปสรรคมองศัตรูมองคนรอบข้างยิ่งใหญ่ไปหมดมีแค่ตัวเองเล็กน้อยเนี่ยวิญญาณของความกลัวมันทำงานของมันแบบนี้แหละค่ะเมื่อไหร่ที่คนของพระเจ้าถูกควบคุมด้วยวิญญาณของความกลัวเราจะมองทุกปัญหาให้มันใหญ่เกิน
จริงแต่จริงๆแล้วถ้อยคำของพระเจ้าหนุนใจเราเสมอว่ายักษ์ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเราก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราดังนั้นวิญญาณแห่งความกลัวที่มันผลักดันซาอูลเนี่ยขอให้อย่าเป็นวิญญาณที่ผลักดันในชีวิตของเราและถ้าเรามีเราต้องรีบกำจัดมันออกไปเพราะมันจะทำให้เรามองเห็นตัวเองเล็กกว่าที่ควรจะเป็นและเราไม่ได้มองเห็นตัวเองแบบเดียวกับที่พระเจ้ามองแน่นอนเขาอาจจะเคยมองว่าเขาเป็นคนเล็กน้อยแต่คนเล็กน้อยคนนี้แหละที่พระเจ้ายกให้มาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลเหมือนกับชีวิตของเรามาซาตานพยายามจะตอกย้ำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยเราเล็กน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเราทุกคนสามารถเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วก็พระเจ้าเห็นคุณค่าของเรากษัตริย์ซาโลมอนเนี่ยพูดไว้ในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าสุภาษิตบทที่29ข้อที่25บอกว่าการกลัวได้วางบ่วงไว้แต่ว่าคนที่วางใจในพระเจ้าก็จะปลอดภัยคนที่มีความกลัวเนี่ยมันเป็นมากกว่าเรื่องของความรู้สึกนะคะแต่มันเป็นการแสดงตัวตนของวิญญาณชั่ววันนี้เราถึงบอกว่าเอาวิญญาณของอามาเลกเนี่ยมาเทียบเคียงกับชีวิตของเราวิญญาณของอามาเลกอันหนึ่งก็คือเป็นวิญญาณของความกลัวความกลัวทำให้เรามองตัวเองผิดจากที่พระเจ้ามองแต่ว่าทางแก้ไขก็คือว่าเราสามารถรับพระวจนะของพระเจ้ารับพระวิญญาณของพระเจ้าเพราะพระวจนะทำให้เราเป็นไทยและทำให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราในองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นถ้ามีวิญญาณของความกลัวขับเคลื่อนเราเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเรามีวิญญาณของความกลัวคือเรามองคนอื่นว่าใหญ่กว่าตัวเราเสมอและมองว่าตัวเองด้อยเสมอนั่นแหละคุณเริ่มกลัวแล้วนะคะดังนั้นเราก็ต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วก็ในประการที่3อะไรอีกประการที่3ที่เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องซาอูลเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของความเห็นอกเห็นใจที่ไม่ถูกต้องแล้วนอกจากจะมีความกลัวที่ควบคุมตัวเองแล้วประการที่3ก็คือว่าซาอูลเนี่ยมีความรู้สึกด้อยค่ามันมาจากความกลัวนี่แหละซาอูลมีความรู้สึกของความด้อยค่าอันนี้คือสิ่งที่กำลังต่อต้านคนของพระเจ้ามากๆเมื่อไหร่ที่เรามีวิญญาณของความด้อยค่าเนี่ยเราจะไม่สามารถสำแดงฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราได้รากของปัญหาของซาอูลก็คือว่าเขาไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองแม้ทุกคนรอบตัวจะชื่นชมเขาแต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรเลยและนี่อาจเป็นเหตุผลที่เขาทำให้รู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรในการที่จะไปฆ่ากษัตริย์ของอามาเลกก็คือกษัตริย์อากัดเพราะว่ากษัตริย์อากัดเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์แต่กษัตริย์ซาอูลเนี่ยเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่พระเจ้าเลือกให้มาเป็นกษัตริย์อาจเป็นไปได้ว่าด้วยเหตุผลตรงนี้ทำให้ซาอูลไม่กล้าที่จะฆ่าอากัดซึ่งเป็นกษัตริย์เพราะว่าความรู้สึกอ่อนด้อยในชีวิตของเขาเพราะเขาไม่ได้เกิดมาเป็นกษัตริย์แต่พระเจ้าเลือกให้เขามาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะแล้วก็ด้วยเหตุที่ซาอูลเขามีความรู้สึกด้อยค่าพระวิญญาณของพระเจ้าจึงได้พรากไปจากชีวิตของซาอูลแล้วในที่สุดซาอูลก็ถูกทรมานด้วยวิญญาณชั่วซึ่งพระเจ้าไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจะต้องไม่มีความรู้สึกของความด้อยค่าเราจะต้องไม่มีความรู้สึกของวิญญาณของความกลัวนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่สามารถเป็นอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นได้แล้วก็หนุนใจก็คือว่าอย่าให้วิญญาณของความด้อยค่าอยู่ในชีวิตของเราไม่ว่ามารซาตานเนี่ยมันพยายามจะบอกเราว่าเราด้อยค่ามันพยายามจะบิดเบือนพระลักษณะของพระเจ้าและมันจะพยายามที่จะบิดเบือนตัวตนที่แท้จริงของเรามันทำให้เรามองเห็นตัวเองในทางที่แปลกๆมองแบบที่มารต้องการให้มองเธอมันด้อยค่าเธอมันด้อยความสามารถเธอมันไม่มีประสิทธิภาพแต่ว่าในทางของพระเจ้าเนี่ยเรามีคุณค่าเรามีคุณค่าสูงมากเราไม่มีใครสักคนหนึ่งด้อยค่าเพราะการที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเนี่ยพระองค์ยอมจ่ายราคาด้วยพระองค์เองให้กับมนุษย์ทุกคนดังนั้นพระองค์ไม่เคยมองว่ามนุษย์ในโลกนี้ด้อยค่าและมีหลายๆคำถามที่หลายๆคนพูดกันขึ้นมาว่าถ้าสมมติในโลกนี้มีมนุษย์เพียงแค่คนเดียวพระเยซูจะมาตายไหมพระเยซูก็มาตายอยู่ดีและถ้าสมมติเราเป็นเพียงมนุษย์คนเดียวในโลกนั้นน่ะพระเจ้าก็มาตายเพื่อเราอยู่ดีดังนั้นน่ะเราไม่เคยด้อยค่าเราอาจจะด้อยค่าในสายตาของมนุษย์บางคนแต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเรามีคุณค่าอย่าให้มารซาตานหลอกเราเหมือนอย่างที่มารซาตานทำสำเร็จในชีวิตของกษัตริย์ซาอูลมันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขนะคะแล้วก็ประการที่4นะประการที่4สิ่งที่ซาอูลมีความคิดที่ไม่ถูกต้องก็คือว่าซาอูลเนี่ยเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเพียงบางส่วนโอ้โหอันนี้ตรงกับหลายๆคนเลยซาอูลเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเพียงแค่บางส่วนพระเจ้าบอกว่าให้ฆ่าทั้งหมดแต่ซาอูลเนี่ยฆ่าบางส่วนแล้วก็เหลือไว้บางส่วน
ในซามูเอลบทที่15ข้อที่19ถึง20เหตุใดท่านจึงไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าแต่ไปเฉี่ยวทรัพย์สิ่งของต่างๆและกระทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าและซาอูลเรียนซามูเอลว่าข้าพเจ้าได้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าแล้วข้าพเจ้าได้ประกอบกิจตามที่พระเจ้าทรงใช้ข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าได้คุมตัวอากากพระราชาแห่งคนอามาเลกมาและข้าพเจ้าก็ได้ทำลายคนอามาเลกเสียอย่างสิ้นเชิงคือซาอูลเนี่ยซามูเอลเนี่ยไปบอกซาอูลว่าทำไมไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ซาอูลก็ยังเถียงใครบอกว่าไม่เชื่อฟังเขาเชื่อฟังนะพระเจ้าบอกให้ไปทำลายเขาก็ไปทำลายแล้วไงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำลายหมดตามคำสั่งพระเจ้าบอกทำลายให้หมดแต่เขาเอาตัวกษัตริย์กลับมาด้วยความคิดของซาอูลตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าแปดเปื้อนไปด้วยวิญญาณของความรู้สึกด้อยค่ากับวิญญาณของความกลัวที่สืบเนื่องมาเนี่ยทำให้เขาไปละเว้นชีวิตของกษัตริย์แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ในหนังสือบทเรียนเซลล์เนี่ยจะพูดอยู่เสมอว่าพระเจ้าเนี่ยมีเส้นบางๆพระเจ้ามีเส้นบางๆที่กั้นเอาไว้ในชีวิตของเราก็คือว่าในการดำเนินชีวิตนะคะเป็นเส้นวินิจฉัยของการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องถ้าเราใช้ชีวิตเลยจากเส้นตรงนี้มันจะทำให้เราเย่อหยิ่งเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือคนอื่นแต่ถ้าเราใช้ชีวิตต่ำกว่าเส้นตรงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าจริงๆถ้ามาเทียบตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราใช้ชีวิตเหนือเส้นตรงนี้เราจะรู้สึกว่าเรามีปมเด่นมากกว่าคนอื่นและคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองดีมันไม่ได้เป็นผลดีสำหรับเราแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานของพระเจ้าแทนที่เราจะมีปมเด่นเรากลายเป็นคนที่มีปมด้อยและเรามีความรู้สึกว่าเราใช้มาตรฐานการดำเนินชีวิตที่ด้อยกว่าคนอื่นซึ่งไม่ว่าจะเป็นปมเด่นหรือปมด้อยแท้จริงแล้วคนของพระเจ้าไม่ควรจะมีปมไม่ว่าจะเด่นหรือด้อยก็ตามนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ชีวิตของเราถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวหรือว่าวิญญาณของความอ่อนด้อยหรือว่าวิญญาณของความเย่อหยิ่งมันจึงนำชีวิตของเราไปผิดทิศผิดทางเหมือนอย่างการที่ซาอูลเนี่ยเข้าไปผิดทิศผิดทางนะคะแล้วก็ถ้าเราไม่รักษาสมดุลของการมองเห็นตัวตนที่แท้จริงอย่างถูกต้องเราจะออกนอกจุดสำคัญเลยแล้วก็คนที่มีภารกิจจากพระเจ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยู่บนเส้นแห่งการวินิจฉัยที่ถูกต้องที่มาจากพระเจ้าเขาจะไม่มีวันทำหน้าที่การงานที่พระเจ้ามอบหมายให้สำเร็จเลยเพราะบางครั้งเราคิดว่าเราเก่งเกินไปและบางครั้งเราคิดว่าเราไม่เก่งจนเกินไปมันก็ไม่ใช่ทั้งนั้นนะคะทั้งสองอันเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าถ้าเชื่อต้องเชื่อทั้งหมดการเชื่อแค่บางส่วนไม่ได้ถือว่าเป็นการเชื่อฟังพระเจ้ากษัตริย์ซาอูลเชื่อแต่เชื่อบางอย่างแต่ไม่เชื่อในอีกบางอย่างเชื่อเพียงแค่บางอย่างแล้วในบางส่วนเขาเชื่อในความคิดของตัวเขาเองแล้วก็เถียงกับผู้รับใช้ของพระเจ้าบอกว่าตัวเองทำถูกต้องด้วยแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่จะหนุนใจเพิ่มเติมแล้วก็เป็นอันตรายเพิ่มเติมก็คือว่าความบาปไม่เคยมาโดยลำพังแต่เหมือนเป็นโซ่ที่เป็นข้อต่อเชื่อมกับความบาปอื่นๆอยู่เสมอในกรณีของซาอูลเนี่ยเราเห็นความอ่อนแอและความอ่อนแอเรื่องหนึ่งนำไปสู่ความอ่อนแอในอีกเรื่องหนึ่งและในอีกเรื่องหนึ่งถัดมาใน1ซามูเอลบทที่15ข้อที่23จึงบอกว่าเพราะว่าการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ยามและความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพแค่จากการไม่เชื่อฟังบางส่วนมันนำไปสู่ความบาปในอีกบางส่วนได้เลยดังนั้นเนี่ยความคิดที่ไม่ถูกต้องที่ออกไปจากชีวิตควรจะออกไปจากชีวิตของเราก็คือว่าถ้าจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าต้องเชื่อทั้งหมดอย่าเอามาแค่บางส่วนแล้วเอาความคิดของตนเองบางส่วนอย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าพระเจ้านะคะแล้วก็ประการที่5ประการสุดท้ายประการที่5ประการสุดท้ายไม่ใช่ประการสุดท้ายประการสุดท้ายนะคะประการที่5ประการสุดท้ายซาอูลเป็นยังไงอีกอันนี้จะหนุนใจเราเหมือนกันนะซาอูลเนี่ยเขากังวลใจว่าแล้วคนอื่นจะพูดว่าอย่างไรแล้วคนอื่นจะพูดว่าอย่างไรใน1ซามูเอลบทที่15ข้อที่30ฝ่ายซาอูลจึงเรียนว่าข้าพเจ้าได้กระทำบาปแล้วแต่บัดนี้ขอท่านให้เกียรติข้าพเจ้าต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชนของข้าพเจ้าและต่อหน้าคนอิสราเอลขอกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านคือเริ่มเรื่องมาพอซาอูลไม่เชื่อฟังเนี่ยซามูเอลก็ต้องมาบอกว่าเพราะคุณไม่เชื่อฟังนะพระเจ้าจะดำเนินการในการปลดแล้วพอทีแรกซาอูลก็เถียงแต่เถียงไปเถียงมายังไงไม่มีวันที่เราจะเถียงพระเจ้าได้ชนะนะคะ
แล้วในที่สุดเขาก็สำนึกความบาปพอเขาสำนึกว่าเขาทำผิดบาปสิ่งที่เลยต่อไปก็คือว่าเขากลัวว่าแล้วคนอื่นจะมองเขาว่ายังไงเขากลัวกังวลว่าคนอื่นจะมองว่ายังไงสิ่งที่ซาอูลเป็นห่วงก็คือว่าแล้วประชาชนน่ะจะพูดถึงตัวเขาว่าอย่างไรตัวเขาสามารถคิดว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหาบาประหว่างเขากับพระเจ้าเองได้แต่เขาไม่ต้องการดูแย่ต่อหน้าประชาชนและสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอะไรสิ่งเหล่านี้เรียกว่าการใช้ชีวิตตามสิ่งที่คนอื่นจะพูดซึ่งในยุคปัจจุบันน่ะมีแบบนั้นจริงๆแทนที่เราจะคำนึงว่าพระเจ้าจะพูดถึงเราว่ายังไงแทนที่เราจะคำนึงว่าพระเจ้าจะคิดถึงเรายังไงเรามักจะใช้ชีวิตโดยการคำนึงว่าแล้วคนนั้นจะว่ายังไงแล้วคนนี้จะว่ายังไงแล้วคนรอบข้างจะพูดถึงเรายังไงแทนที่เราจะไปคำนึงถึงพระเจ้าแล้วกับคำนึงถึงมนุษย์คนอื่นๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดที่ไม่ถูกต้องนะเป็นอีกหนึ่งความคิดที่ไม่ถูกต้องและจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขเลยแต่ในเหตุการณ์เดียวกัน ซาอูลเนี่ยเขาทำไม่ถูกต้องแต่ซามูเอลได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องซาอูลเนี่ยเอากษัตริย์อากักมาแล้วในที่สุดซามูเอลนะคะผู้เผยพระวจนะเอากษัตริย์อากักมาแล้วเป็นคนลงมือฆ่าด้วยตัวเองโอ้นี่เป็นอะไรที่แบบเฉียบขาดมากจริงๆถ้าเป็นเรื่องราวของพระเจ้าผู้นำเนี่ยคือผู้ที่ต้องใช้สิทธิอำนาจดำเนินการตามพระวจนะของพระเจ้าในพระวจนะ1 ซามูเอลบทที่15ข้อที่32จึงบอกว่าท่านทั้งหลายแล้วซามูเอลกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงนำอากักกษัตริย์ของคนอามาเลกมาให้ข้าพเจ้าแล้วอากักก็เข้ามาหาท่านด้วยหน้าตาเบิกบานเพราะคิดว่าตัวเองรอดแล้วไงอากักกล่าวว่าความขมขื่นแห่งความตายก็ผ่านพ้นไปแน่แล้วแต่ว่าจริงๆก็คือไม่แน่ไม่ได้ผ่านพ้นไปในที่สุดซามูเอลเป็นคนลงมือฆ่ากษัตริย์อากักด้วยตัวเองแล้วสิ่งที่ซามูเอลทำเนี่ยก็เปรียบเหมือนตัวแทนของผู้นำที่ใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าไม่เพียงแต่กล้าเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ไม่ถูกต้องแต่เขาขับไล่วิญญาณนั้นออกจากชีวิตไปด้วยก็คือการฆ่ากษัตริย์คนนั้นและก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากการประหารชีวิตของกษัตริย์อากักแล้วเนี่ยพระสุรเสียงของพระเจ้าก็ตรัสกับซามูเอลให้ไปเจิมตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์อันนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจเรานะคะซาอูลเนี่ยมัวแต่ไปกังวลว่าคนอื่นจะว่ายังไงแต่ซามูเอลเนี่ยเขากังวลอย่างเดียวว่าพระเจ้าจะว่ายังไงแล้วในที่สุดก็ดำเนินการกำจัดสิ่งที่พระเจ้าบอกให้กำจัดทั้งหมดจริงๆเล็งถึงความบาปชั่วที่อยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะในรูปแบบไหนพระเจ้าหนุนใจว่าเมื่อเราจัดการกับสิ่งที่เป็นด้านลบออกไปแล้วเนี่ยการเจิมเพื่อการปกครองที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นแล้วก็สิทธิอำนาจจะอยู่เหนือชีวิตของเราดังนั้นสุดท้ายก็คือคนของพระเจ้าไม่ควรแคร์ว่าคนอื่นจะว่าอย่างไรมากกว่าที่พระเจ้าจะว่าอย่างไรวันนี้บทเรียนของกษัตริย์ซาอูลนะคะที่ไม่ถูกต้องก็คือว่า1ซาอูลเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจที่ไม่ถูกต้อง2ซาอูลถูกความกลัวควบคุม3ซาอูลมีความรู้สึกด้อยค่า4ซาอูลไม่เชื่อฟังพระวจนะซาอูลเชื่อฟังเพียงแค่บางส่วนและ5ซาอูลกังวลใจว่าคนอื่นจะพูดว่าอย่างไรอันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องถ้ามันอยู่ในชีวิตของเรามันจะขัดขวางพระพรดังนั้นเราต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับบทเรียนของพระเจ้าขอบคุณสำหรับชีวิตของกษัตริย์ซาอูลแล้วก็ชีวิตของซามูเอลที่สอนเราให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องให้เรากำจัดออกไปให้หมดเพื่อที่เราจะได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ขอให้เราเรียนรู้จากพระวจนะตอนนี้และจะไม่ทำผิดพลาดแบบที่กษัตริย์ซาอูลได้กระทำขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรคนของพระเจ้าทุกคนผ่านถ้อยคำในตอนนี้เราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนค่ะติดตามตอนต่อไปได้ในสัปดาห์หน้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ